จะเปิดเทอมแล้วอ่ะยังไม่รู้จะไปพักที่ไหนเลยอ่ะที่หอมีตั้งเยอะยังเลือกไม่ได้เลยใช่แล้วเพื่อนๆเพราะว่าหอพักแถวมอเกษตรเราเนี่ยมีเยอะมากเลยทั้งหอในนอกแล้วก็หอนอกให้เพื่อนๆได้เลือกกันแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปหานิสิตชาวเกษตรกันว่าเขาพักกันที่หอไหนแล้วก็เขามีความคิดเห็นยังไงกับหอพักที่เขาอยู่กันบ้างก็ไปชมค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหนูดีมนุษยศาสตร์ปี 3 ค่ะ ชื่อแพมนะคะอยู่มนุษยศาสตร์เอกอิงปี 3 ค่ะ สวัสดีครับชื่อเกครับอยู่มนุษย์อิงปี3ครับ ชื่อป่านนะคะคณะมนุษยศาสตร์ปี 3 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดารัตน์ไหมทองนะคะ อยู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 2 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมันนี่นะคะ กันตินันทนูชานค่ะ อยู่หอนอกครับ ตอนนี้อยู่หอในนอกค่ะ อยู่หอในค่ะ พี่อยู่สมายโฮมอพาร์ตเมนต์ค่ะ ในซอยงามวงศ์วาน52 ค่ะ อยู่หอในนอกค่ะ อยู่หอในค่ะในค่ะ เพราะว่ามันถูกค่ะ ตอนปี 1คือยังไม่คุ้นเคยกับที่นี่ค่ะ คือหนูเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ มาจากต่างจังหวัดก็เลยไม่คุ้นเคยก็ต้องอยู่ข้างในที่คุ้นเคยก่อนค่ะก็เลยเลือกอยู่หอใน รู้สึกว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวถ้าหอในก็คือรู้ว่าแบบว่ามันต้องอยู่กับคนที่เราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่หอนอกปุ๊บมันก็แบบ privacy มันดีกว่าใช่ หอในนอกมันเป็นเหมือนการผสานกันกับระหว่างหอในกับหอนอกก็คือเป็นหอในที่อยู่นอกมอ มันระเบียบมันก็จะน้อยกว่านิดนึงแล้วก็การดูแลความปลอดภัยอะไรเงี้ยมันปลอดภัยซึ่งพ่อแม่เราโอเคกับตรงนี้ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าเป็นหอของมหาลัยมันก็จะปลอดภัยกับเรากว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าที่จริงก็ไม่มีทางเลือกหรอกนะคะแต่ว่าแบบก็แม่ให้อยู่เพราะมันถูกค่ะ แล้วแต่เมดอะเพราะว่าแบบบางคนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วก็บางคนอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนต้องการเพื่อนไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ด้วย ก็จะใช้เวลากับปรับตัวกันประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ไม่นาน ด้วยความที่แบบว่าเมดก็เป็นเพื่อนโรงเรียนเก่าอย่างเงี้ยก็เลยมีการปรับตัวนิดนึงแต่เรื่องความชอบความอะไรมันก็ชอบเหมือนกันอยู่แล้วเลยแบบว่าไม่ต้องจูนหากันมากแต่แค่ว่าบางทีเมดอะด้วยความที่เมดเรียนวิศวะอย่างเงี้ยเมดก็จะชอบแบบพาเพื่อนเข้ามาในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมานอนมาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็แปลกดีเหมือนกันครับนอนกับผู้ชายแปลกหน้าทุกวันเลยทุกคืนเนี่ยแต่ก็มีความสุขดีแล้วก็คิดว่าก็มองเป็นข้อดีได้ จริงๆจะว่าปรับตัวก็ไม่เชิงเหมือนว่าเราอยู่แบบค่อนข้างจะเกรงใจกัน แล้วก็ออกแนวอยู่ใครอยู่มัน แบบ อย่างนี้มากกว่า ใช้ประมาณเทอมครึ่งค่ะ ประมาณแบบนานอยู่ค่ะกว่าจะแบบเชื่อใจกันกว่าจะคุยกันได้ ไม่นานก็วันหนึ่งอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแบบช่วยกันขนของก็แบบไม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเมย์มันก็ทำให้เราแบบสนิทกันง่ายขึ้น เดือนละ 2,300 ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่ะ 2,000 บาทต่อเทอมรวมน้ำไฟแล้ว 5,000 ครับราคา 5,000 บาท 4,500 ถึง 5,000 นะคะ ต่อเดือน โอเคนะ เพราะว่ามันถูกแล้วมันก็แบบอยู่ทั้งเทอมอะมันก็ประหยัด จริงๆ ถ้ามองว่าอยู่คนเดียวอะ2,300อะมันราคาโอเคมากกับสภาพหอแบบมันก็เครื่องแบบว่าเครื่องอำนวยความสะดวกมันก็ดี แต่ว่าถ้าลองคิดว่า4 คน2,300มันก็แบบ 9,000 กว่าบาทใช่ไหมเดือนหนึ่งอะมันแบบสามารถไปอยู่หอนอกที่แบบเลิศๆได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็นั่นแหละแม่สบายใจเนาะ คิดว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะแบบห้องมันเล็กไปนิดนึงคือเปิดประตูเข้าไปก็คือชนเตียงแล้วอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบว่าราคามันเกินไป ไม่โอเคอะค่ะ ทำไมอะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเก่า แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง แต่ก็อยู่ได้อะค่ะ เป็นคนง่าย ก็จริงๆจะมีรถของมหาลัยคือตะไลเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยตรงเวลาอะไรอย่างนี้ เราก็จะนั่งวินบ้างหรือว่าถ้าวันไหนแบบรู้สึกว่าอยากประหยัดเงินก็เดิน เดินค่ะมีอยู่ช่วงนึงตอนนั้นที่มันมีโมบายอะก็คือปั่นจักรยานมาเรียน ๆถ้าวันไหนตื่นสายก็จะเรียก Grab มาเข้าตึกเลยนะคะ
วันไหนถ้าตื่นเช้าก็จะเดิน หรือไม่ก็รถตะไลอะค่ะ หรือไม่ก็แท็กซี่ข้ามสะพานลอยมาแล้วก็นั่งแท็กซี่เข้ามอ เพราะว่าสวย ก็มีคือที่จริงอ่ะหอมันก็ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงใช่ป่ะแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยเพื่อนเราอ่ะเอางูมาเลี้ยงงูไพทอนอ่ะแล้วมันหลุดก็ชลมุนดิ เคยมีเมดคนหนึ่งค่ะ เป็นเมดที่อยู่ในห้องหนูนี่แหละค่ะ คือเขาตอนกลางคืนเขานอนแล้วเขาจะละเมอแล้วก็ลุกขึ้นมาทุบเตียงค่ะ อันที่แปลกสุดรู้สึกว่าวิศวะอ่านหนังสือเร็วมากแบบใต้หออย่างเงี้ยแบบ 3-4 เดือนก่อนที่แบบทุกคนจะเริ่มสอบอะวิศวะก็คืออ่านหนังสือใต้หอกันแบบดึกดื่นถึงแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้แล้วอะงงมาก คือรู้สึกว่าตอนเนี้ยห้องข้างๆเขาอะครับแปลกๆนิดนึงคือ ยังไงครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับบางทีเขาก็ชอบทำเสียงปุ้งปุ้งปังปังแบบตอนดึกนะฮะแล้วผมเป็นคนที่ชอบนอนดึกอยู่แล้วไงบางทีอยู่เล่นเกมปุ๊บเราได้เสียงแบบปัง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 อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอะไรกันเนี่ยเว้ยแต่ เราคิดว่าเขาทำอะไร ผมคิดว่าเขาอาจจะเดินชนเตียงครับ มีคนมาเคาะห้องค่ะ ตอนประมาณตี 3แต่เป็นใครก็ไม่รู้มาเคาะห้อง แต่เราก็ไม่เปิดเพราะเรากลัว เราตื่นกลัวเราสั่นกลัว ก็จะมีบางครั้งเขาก็จะแบบตัดน้ำล้างแท้งอะไรเงี้ยก็ชอบมาตัดเวลาฉันอยู่หอฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน มีน้ำเป็นตะไคร่สีเขียวเลยอ่ะออกมาจากแบบจากซิงค์อ่ะ ค่ะมีบางครั้งที่น้ำไม่ไหลค่ะ แต่ดีนะคะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยแบบไม่กระทบกับการเรียน เว้ยไฟดับบ่อยมาก คือวันไหนที่ฝนตกก็คือจ่อคิวแล้วว่าไฟดับแน่นอนอะไร ก็คงต้องอยู่หอนี้แหละเพราะว่าพ่อแม่โอเคกับหอนี้ค่ะ ก็ต้องอยู่นะคะจนกว่าจะจบอะเพราะว่าขี้เกียจหาแล้ว อาจจะอยู่ต่อก็ได้ค่ะมี2 จิต 2 ใจอยู่ค่ะ ก็ต้องอยู่ต่อครับถ้าไม่อยู่ที่นี่ก็จะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้ว คิดว่าอยู่นะ เพราะว่าเราก็แบบแพสซีฟอะเราแบบขี้เกียจย้ายของออกอะไรอย่างนี้ด้วย อยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องไฟแหละแบบไฟมันดับบ่อยมากอะซอย52แบบมันไม่เหมือนกับซอยอื่นที่แบบว่าถ้าฝนตกปุ๊บอาจจะมีดับแค่1 ชั่วโมงแต่อีกซอยผมมันดับเป็น6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยคือแบบตายไหม เวลาเข้าออกหอมั้งคือการกำหนดว่าแบบเด็กทุกคนต้องเข้าหอหรือว่าออกหอไม่เกินเวลา5 ทุ่มอย่างเงี้ยคือมันเป็นการสเปซิฟิกเกินไปว่าเราอะที่โตแล้วอะต้องทำเหมือนเรายังดูแลตัวเองไม่ได้ อยากให้แบบเราหัดใช้ชีวิตดูแลตัวเองมากกว่า ก็เวลาแจ้งส้มก็ช่วยมาให้ตรงเวลาที่รีเควสไปนิดนึง ไม่ใช่มาเคาะตอนเราไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้แจ้งไม่ได้ส้มอะไรเงี้ยจะแจ้งทำไม อยากปรับปรุงอะไรไหมก็เรื่องน้ำเพราะว่าน้ำมันแบบมันเกิดทุกเดือนอ่ะมันจะเป็นแบบตะไคร่บางทีก็แบบไม่ไหลอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณมาก ทั้งแค่ มันเยอะมากอะแกใช่ตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลยอะแล้วเพื่อนๆนะคะตัดสินใจกันได้หรือยังว่าจะอยู่ที่หอไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วก็จะแวะมาตอบทุกคนเลยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา3 คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายคือตอนแรกใช่ปะทุกคนอะก็นอนกันอยู่เลยแล้วกลางดึกอะอยู่ๆอะเมดอะก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกันอะแล้วก็ตื่นขึ้นมาแบบด้วยแบบความฝันร้ายคล้ายๆกันอะ ช่วยแนะนำตัว สวัสดีค่ะ อุ้ยเสียงเยี่ยวอ่ะ